ดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดเจิมศักดิ์เตือน5สัญญาณอันตรายการเมืองปี63ชี้จะรอดได้ด้วยสำนึกผู้มีอำนาจนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่อง5สิ่งอันตรายสำหรับการเมืองไทยในปี2563มีรายละเอียดระบุว่า5สิ่งอันตรายสำหรับการเมืองไทยในปี 2563 ที่มีเขาหลางสืบต่อมาจากปี 2562 1. รัฐซ้อนรัฐด้วยรัฐทหาร 2. เศรษฐกิจฝืดเคืองช่องว่างความแตกต่างสูงคนรวยมีแค่หยิบมือส่วนคนจนมากมายความอึดอัดคับข้องใจจะเกิด3. ความไม่เป็นธรรมการเลือกปฏิบัติแบ่งฝ่ายนี่ฝ่ายเรานั่นฝ่ายเขา 4. ทุจริตเอื้อประโยชน์โกงจากประโยชน์ของโครงการและประโยชน์อื่นให้พวกพ้อง 5. การสื่อสารที่รวดเร็วกว้างขวางด้วยโซเชียลมีเดียซึ่งต่างจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ที่คนหนุ่มสาวนักเรียนนิสิตนักศึกษาสื่อสารด้วยการเดินแจกใบปลิวแผ่นป้ายแผนผ้าขอให้ประเทศไทยโชคดีรอดพ้นจากสิ่งอันตรายข้างต้นในปี 2563 ด้วยความสำนึกของผู้มีอำนาจขณะที่สุเทพเชื่อม็อบการเมืองปีหน้าไม่ร้อนแรงชวนประชาชนช่วยกันพาบ้านเมืองเดินหน้าอวยนายกรัฐมนตรีที่ทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนได้สำเร็จในระดับที่เกิดความพึงพอใจที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองในปี 2563 ที่บางกลุ่มประกาศจะจัดการชุมนุมตั้งแต่ต้นปีว่าตนอยากชวนประชาชนชาวไทยมองโลกในแง่ดีเราต่างมีประสบการณ์ในทางการเมืองกันมามากในรอบ10 ปีที่ผ่านมาตอนนี้จึงเป็นเวลาที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้ไม่ว่าจะมีการเคลื่อนไหวโดยกลุ่มใดก็ตามตนเชื่อว่าหน้าที่ของพวกเราคนไทยก็คือการทำงานถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการทำงานให้กับแผ่นดินทั้งนี้ตนยังเชื่อมั่นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำงานเพื่อชาติและประชาชนได้สำเร็จในระดับที่ประชาชนทั้งหลายจะเกิดความพึงพอใจส่วนเรื่องการเมืองเปรียบเหมือนกับชีวิตคนเราที่มีลุ่มๆดอนๆบ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าทุกคนทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันและเห็นแก่ชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงตนเชื่อว่าเราจะฝ่าฟันไปได้นายสุเทพกล่าวอีกว่าสำหรับกรณีที่จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นนั้นตนไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ร้อนแรงการชุมนุมของประชาชนเพื่อเรียกร้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าทำอยู่ในกรอบกฎหมายและรัฐธรรมนูญประชาชนก็มีสิทธิ์ทำได้ขณะเดียวกันการชุมนุมต้องเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธไม่มีการก่อเหตุอะไรส่วนประชาชนจะออกมาร่วมด้วยหรือไม่นั้นอยู่ที่ผู้จัดการชุมนุมมีวัตถุประสงค์อะไรถ้าเขาต้องการเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองประชาชนคงไม่ร่วมด้วยแต่ตอนนี้ตนยังไม่เห็นว่ามีอะไรที่เป็นประเด็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ถึงขั้นจำเป็นจะต้องนำคนออกมาชุมนุมตนยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลน่าจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของประชาชนได้อาทิเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพืชผลทางการเกษตรที่ต้องยกคะแนนความดีให้กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์และนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันที่เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งของประเทศไทยได้สำเร็จ
โดยจากการไปพบปะกับเกษตรกรชาวสวนปาล์มในภาคใต้เขาบอกว่าขณะนี้ราคาปาล์มน้ำมันสูงขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทเศษช่วยทำให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มมีรายได้เพียงพอในการดำรงชีวิตถ้ารัฐบาลสามารถทำโครงการในลักษณะที่มุ่งแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตรได้อย่างยั่งยืนตนคิดว่าเศรษฐกิจพื้นฐานของครอบครัวเกษตรกรก็จะดีขึ้นซึ่งตนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะต้องหาหนทางดำเนินการเรื่องดังกล่าวนายสุเทพยังกล่าวถึงผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดยนิดาโพสถาบันบัณฑิตพัฒนาศาสตร์ที่ระบุว่าหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยติดอันดับที่ 14ในจำนวนบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีว่าหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลไม่ใช่คนที่มีความทะเยอทะยานอยากเป็นนายกรัฐมนตรีแต่การที่เขาเข้ามาร่วมอยู่กับพรรครวมพลังประชาชาติไทยเพราะต้องการสนับสนุนการจัดตั้งพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนและหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลมารับหน้าที่หัวหน้าพรรคจากการเลือกโดยประชาชนแล้วเราส่งท่านไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งตนคิดว่าในการทำงานในกระทรวงแรงงานหม่อมราชวงศ์จัตุมงคลจะสร้างผลงานให้กับรัฐบาลและเป็นบวกแก่พรรครวมพลังประชาชาติไทยด้วยโดยสิ่งที่ท่านจะสามารถทำได้คือการทำให้ระบบประกันสังคมเป็นระบบที่ประชาชนทุกสาขาอาชีพสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางซึ่งตรงนี้จะเป็นความมั่นคงของชีวิตของประชาชนในอนาคตด้วยรวมถึงการดูแลแก้ปัญหาแรงงานและการเตรียมการพัฒนาคุณภาพของประชาชนเพื่อรองรับตำแหน่งงานในอนาคตเมื่อถามว่าโพลดังกล่าวระบุว่าพรรครวมพลังประชาชาติไทยติดอันดับที่ 13ในรายชื่อพรรคการเมืองที่มีประชาชนจะสนับสนุนนายสุเทพกล่าวว่าพรรคของเราเป็นพรรคเล็กๆแต่มีความจริงใจในการร่วมกันสร้างให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนตนคิดว่าในสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันประชาชนต้องการพึ่งพาพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ